ลองจินตนาการภาพนี้นะคะแบบคุณกำลังจัดปาร์ตี้สุดหรูเลยนะเพื่อฉลองที่บริษัทของคุณกลับมาผงาดได้อีกครั้งอ่ะฮะแข่งกำลังมันอาหารก็อลังการแขกเรือก็กำลังแบบชนแก้วยินดีกับความสำเร็จอืมแต่พอคุณบังเบิญหันไปมองที่ประตูหลังบ้านเนี่ยคุณกลับเห็นภาพที่แบบชวนช็อกมากยังไงครับคือแขก VIP ระดับท็อปของงานคนที่ออกเงินจัดปาร์ตี้นี้กำลังหิ้วกระเป๋าใบใหญ่ที่อัดแน่นไปด้วยเงินสดแล้วพากันค่อยๆแบบทยอยย่องออกทางประตูหนีไฟไปอย่างเงียบเชียบเลยค่ะโอ้โหและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือไม่มีใครในงานสังเกตเห็นเลยสักคนคือภาพที่คุณเล่ามาเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนที่เอ่อแม่นยำที่สุดเลยนะครับของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับหุ้นสายการบินแห่งชาติอย่าง THAI หรือการบินไทยอืมในช่วงปลายเดือนสิงหาคมปี2569นี้เลยครับคือภาพหน้าฉากที่เราเห็นตามหน้าสื่อเนี่ยมันคือแสงสีเสียงที่สวยงามมากใช่ข่าวดีเยอะมากใช่ครับทั้งการออกจากแผนฟื้นฟูแผนขยายธุรกิจแต่ว่าถ้าเราเจาะลึกลงไปดูที่กระแสเงินสดหรือพฤติกรรมหลังบ้านจริงฮะๆเราจะเห็นการปะทะกันอย่างรุนแรงเลยครับระหว่างอนาคตที่บริษัทวาดฝันไว้กับความเป็นจริงของแรงเทขายที่กำลังกดดันอยู่เอาละค่ะภารกิจของเราในการสำรวจข้อมูลวันนี้คือเราจะพาคุณผู้ฟังเดินตามรอยแขก VIP เหล่านั้นออกไปที่ประตูหลังค่ะครับผมเราจะเอาข้อมูลภาพกว้างที่เป็นข่าวดีระดับมหาภาคมาชนกับภาพลึกระดับจุลภาคจากบทความของนาย Dexstock Community ซึ่งเขาใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Tick Intelligence มาสแกนดูเม็ดเงินที่ซื้อขายกันแบบเสี้ยววินาทีต่อเสี้ยววินาทีเลยน่าสนใจมากครับโดยเป็นข้อมูลณวันที่ 24 สิงหาคม 2569 นะคะเรามาเริ่มที่หน้าฉากกันก่อนดีกว่าได้เลยครับคือบาร์ตี้นี้ดูเหมือนจะเพอร์เฟกต์มากการบินไทยเตรียมออกจากแผนฟื้นฟูกิจการเต็มตัวในเดือนสิงหาคมปีหน้าปี2568ใช่ค่ะสถานะทางการเงินก็ชัดเจนส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นบวกแล้วก็ธุรกิจคาร์โก้ก็แบบฟันกำไรเน้นๆเลยเพราะตอนนี้ตลาดยังขาดแคลนพื้นที่ระหว่างสินค้าใช่ครับเป็นภาวะ under supply แถมยังพุ่งเป้าไปที่การขนส่งสินค้ามูลค่าสูงด้วยคือมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับสิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้คือกลยุทธ์หลักที่ขับเคลื่อนปาร์ตี้นี้มันคือสิ่งที่เรียกว่า premiumization การยกระดับใช่ครับการอัปเกรดตัวเองขึ้นไปจับตลาดบนคือเขากำลังจับเครื่องบินเก่ามาทำ retrofit ปรับปรุงห้องโดยสารใหม่ทั้งหมดเพื่อเพิ่มที่นั่งชั้น premium economy และ business class โดยเฉพาะในเส้นทางบินระยะไกลหรือ long haul ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นตัวทำกำไรมหาศาลฟังดูดีมากเลยนะคะแล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือแผนขยายฝูงบินที่ดุดันมากครับยังไงคะคือครึ่งปีหลังของปี 69 นี้เนี่ยจะรับเครื่องบินเข้ามาเพิ่มอีก 18 ลำโห18 ลำสิ้นปีจะมีเครื่องบินรวมเป็น102 ลำและมองเป้าหมายปี 2571 ไว้ถึง 128 ลำเลยนะครับเยอะมากใช่ครับแม้ว่าแนวโน้มราคาตั๋วเฉลี่ยอาจจะเริ่มแผ่วลงบ้างแต่วอลลุ่มหรือยอดจองล่วงหน้าในไตรมาส 3ก็ยังแข็งแกร่งจนช่วยดันรายได้ให้ฟื้นตัวได้สบายๆเลยโหฟังดูแล้วแบบใครๆก็อยากกระโดดเข้าร่วมงานนี้ทั้งนั้นเลยนะคะมีเครื่องบินเป็น100 ลำแถมยังแบบปิดประตูความเสี่ยงเรื่องน้ำมันแพงไปแล้วด้วยใช่ครับการทำ fuel hedge ประกันราคาน้ำมันล่วงหน้าไปถึง 40% สำหรับครึ่งปีหลังครับแต่เดี๋ยวก่อนค่ะถ้าทุกอย่างมันดีขนาดนี้ทำไมเราถึงเห็นความเคลื่อนไหวแปลกๆวันที่3สิงหาคมที่ผ่านมาคะมันมีจุดเปลี่ยนสำคัญอะไรเกิดขึ้นทำไมจู่ๆถึงมีหุ้นเกือบ 20,000 ล้านหุ้นโผล่เข้ามาในตลาดคะตรงนี้แหละครับคือการเปิดประตูหนีไฟที่เราเพิ่งพูดถึงกันคือวันที่3สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันคือวันครบกำหนดห้างขายหุ้นหรือ creditors lock up expiry ของกลุ่มเจ้าหนี้ที่เหลืออีก 75%ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้หุ้นมาจากการแปลงนี้เป็นทุนตามแผนฟื้นฟูนั่นแหละครับทีนี้จำนวนหุ้นที่หลุดล็อกออกมาเนี่ยมันมีสูงถึง 19.8 พันล้านหุ้นโหเดี๋ยวนะคะ 19.8 พันล้านหุ้นใช่ครับลองนึกภาพตามนะครับตัวเลขนี้เนี่ยคิดเป็น 70% ของจำนวนหุ้นที่ออกจำหน่ายแล้วทั้งหมดของการบินไทยเลยนะโอ้โห 70% นี่มันไม่ใช่แค่แรงขายธรรมดานะครับแต่มันคือภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์หรือที่ศัพท์การเงินเราเรียกว่า supply overhang ที่ลอยตระหง่านอยู่เหนือตลาดเลยโหให้ดิฉันเดาใจกลุ่มเจ้าหนี้นะคะ
แบบถ้าฉันเป็นธนาคารหรือสถาบันการเงินที่เคยปล่อยกู้ให้การบินไทยเนี่ย ครับ ฉันไม่ได้อยากเป็นผู้ถือหุ้นระยะยาวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หน้าที่ฉันคือการเอาเงินสดกลับคืนไปให้องค์กร ถูกต้องครับ ในเมื่อตอนนี้หุ้นปลดล็อกแล้วแถมบริษัทยังมีแบบข่าวดีเต็มไปหมดประโคมอยู่หน้าสื่อ ราคาหุ้นกำลังดูดี นี่มันคือจังหวะทองในการเทขายทำกำไรแล้วดึงสภาพคล่องกลับชัดๆเลยถูกไหมคะ ใช่เลยครับ คือเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าเขากำลังแอบขายอยู่จริงๆ พวกเขาคงไม่แบบมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าผมกำลังเททิ้งนะแน่ อืมแน่นอนครับไม่มีใครบอกหรอกครับว่ากำลังจะหนีออกจากงานปาร์ตี้แต่ทุกการกระทำเนี่ยย่อมทิ้งร่องรอย ฮะ และนั่นคือเหตุผลที่เราต้องใช้ข้อมูล Tick Intelligence เข้ามาแกะรอยครับ อืม เพราะว่าการดูกราฟแท่งเทียนสีเขียวสีแดงทั่วไปในแต่ละวันเนี่ยมันบอกแค่ผลลัพธ์ตอนจบวันว่า ราคาเปิดปิดสูงสุดต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ แต่มันซ่อนพฤติกรรมระหว่างทางไว้หมดเลย อ๋อ คือเหมือนเราดูยอดบิลรวมของร้านอาหารตอนปิดร้าน ใช่ มันบอกไม่ได้ว่าลูกค้าสั่งอะไรไปบ้าง สั่งตอนกี่โมง หรือใครเป็นคนจ่ายเงินก้อนใหญ่สุดแบบนั้นใช่ไหมคะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ คือ Chick Data ก็คือการเดินเข้าไปหยิบใบเสร็จทุกใบขึ้นมาดูทีละรายการเลย อือหือ ทุกครั้งที่มีคนกดปุ่มซื้อหรือขาย1ครั้งจะเกิด1ชิก ค่ะ ซึ่งมันจะบันทึกไว้หมดเลยนะครับ ว่าเกิดขึ้นเสี้ยววินาทีไหน เป็นการเคาะขวาเพื่อซื้อ หรือเคาะซ้ายเพื่อขาย ขึ้น 155 ทิก ปริมาณรวม 4.9 ล้านหุ้นครับ แล้วใบเสร็จ 155 ใบที่ว่านี้มันฟ้องอะไรเราบ้างคะ สิ่งแรกที่สะดุดตาเลยนะครับ คือ buy ratio หรือสัดส่วนแรงซื้อครับ วันนี้อยู่ที่แค่ 26.1% เท่านั้นเอง แค่ 26% ใช่ครับ กฎพื้นฐานเลยคือ ถ้าตัวเลขนี้ต่ำกว่า 45%แปลว่าฝั่งคนขายกำลังคุมเกมอย่างเบ็ดเสร็จ อ๋อ แรงขายกดดันหนักมาก แต่ความน่าสนใจมันอยู่ที่ใครคือคนที่สาดของออกมาครับ นั่นสิคะ เราเจาะลึกลงไปดูที่เม็ดเงินของนักลงทุนรายใหญ่ หรือที่เรียกว่า smart money ได้ครับ ฮะ โดยค่าเฉลี่ยปริมาณหุ้นต่อ1ทิกของวันนี้ อยู่ที่ประมาณ 31,900 หุ้นครับ โปรแกรมขอแต่งเกณฑ์ไว้ว่า ถ้ารายการไหนมีการโยนหุ้นตู้มเดียวใหญ่กว่าค่าเฉลี่ย 2 เท่าขึ้นไป ค่ะ ซึ่งก็คือตั้งแต่ 63,800 หุ้นขึ้นไปเนี่ยให้จัดว่าเป็นฝีมือของ Smart Money ทันที เพราะรายย่อยทั่วไปคงไม่ได้เคาะทีละเกือบแสนหุ้นในไม้เดียวแน่นอน อ๋อ เข้าใจละ คือเรากำลังคัดกรองหารอยเท้าไดโนเสาร์ในบรรดารอยเท้าคนทั่วไป ใช่ครับ แล้วสรุปว่าไดโนเสาร์หรือสมาร์ทมันนี่พวกนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ รอยเท้าชี้วิธีทางออกชัดเจนครับ อือฮึ ข้อมูลระบุชัดเลยว่า วันนี้ Smart Money มีสถานะขายสุทธิ หรือ Net Sale ออกมาถึง 1.6 ล้านหุ้น โอ้โห หมายความว่าพวกเขาไม่ได้แบบซื้อและขายสลับกันเพื่อทำกำไรระยะสั้นนะครับ แต่พวกเขาจงใจริ่นของออกมาฝั่งเดียว อือฮึ และถ้าดูข้อมูล Big Lot หรือการทำรายการขนาดใหญ่พิเศษ ซึ่งอันเนี้ยตกปิดไม่ได้ ยิ่งตอกย้ำภาพนี้ชัดเจนขึ้นไปอีกครับ ยังไงคะ วันนี้มีไม้ใหญ่สาดลงมาที่ราคา 5 บาท 90 สตางค์ถึง 3 ไม้รวดเลยนะครับ 5 บาท 90 3 ไม้เลย ครับ ไม้แรก 1.1 ล้านหุ้น ไม้ที่ 2 500,000 หุ้น และไม้ที่ 3 332,200 หุ้นครับ โหสารลงมาหลักล้านหุ้นแบบนี้แล้วมีใครมารับซื้อแบบบิ๊กล็อตกลับไปบ้างไหมคะ ไม่มีเลยครับ อือหือ Big Lot Buy Ratio วันนี้คือ 0.0% เลย แปลว่ารายการไซส์ยักษ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เป็นการตั้งใจทุบขายใส่แนวรับลุ้นๆ ไม่มีรายใหญ่ฝั่งไหนตั้งใจกวาดซื้อรวบไม้ใหญ่ๆเลยครับ ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันน่าสนใจมากๆ คือถ้าเราเอาชิ้นส่วนจิ๊กซอว์มาต่อกันนะคะภูเขาน้ำแข็ง 19.8 พันล้านหุ้นเพิ่งปลดล็อก เจ้าหนี้อยากได้เงินสดคืน แล้วทิก Data ก็จับได้คาหนังคาเขาเลยว่า Smart Money กำลังสาดขายแบบเทกระจาด คำถามที่ดิฉันเชื่อว่าผู้ฟังทุกคนกำลังสงสัยคือ แบบถ้าเทขายกันบ้าเลือดขนาดนี้เนี่ยทำไมราคาหุ้นมันไม่ร่วงลงไปกองกับพื้นล่ะคะ นั่นน่ะสิครับ คือวันนี้ราคาปิดที่5 บาท 90 ลบไปแค่ 1.67% เองนะ นี่แหละครับ เป็นจุดที่คอนทราสต์กันอย่างรุนแรง และน่าสนุกที่สุดของการแกะรอยครั้งนี้เลยครับ ฮะ ในขณะที่ข้อมูลทุกอย่างชี้นำไปสู่ความพินาศ โปรแกรมเราให้คะแนน prediction score หรือคะแนนคาดการณ์ทิศทางอยู่ที่ -35 ซึ่งแปลว่า bearish หรือมองลงเต็มตัว
ค่ะ แต่คะแนน whole score ซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่าราคานี้จะรับความกดดันไหวไหมกลับพุ่งสูงถึง 70% ครับ เอ๊ะ70%เลยเหรอคะ ใช่ครับ ระบบกำลังบอกเราว่า ถึงจะโดนเทขายหนักแค่ไหนแต่ที่ราคา5.90 บาทตรงนี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะไม่หลุด เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่ง ข้อมูลมันแบบตีกันเองสุดขั้วเลยนะ แรงขายภาพรวมมันกดดันชัดเจน ครับ คือขาย 2.8 ล้านหุ้น เทียบกับซื้อแค่ไม่ถึงล้านหุ้น รายใหญ่ก็เทขายสุทธิบิ๊กล็อตก็ขาย 100% ใช่ แต่โปรแกรมกลับบอกว่ามีความน่าจะเป็นถึง 70% ที่ราคาจะเอาอยู่ อือฮึ ถ้าดิฉันเป็นนักลงทุนที่นั่งฟังอยู่จะเริ่มสับสนแล้วนะว่าแบบฉันควรเชื่อฝั่งไหนกันแน่ อะไรคือเหตุผลทางตรรกะที่ทำให้ราคาตรงนี้มันแข็งแกร่งขนาดนั้นคะ กลไกที่พยุงราคานี้ไว้มี 3 ปัจจัยหลักที่ทำงานร่วมกันอยู่เบื้องหลังครับ โอเคค่ะ ปัจจัยแรกคือจิตวิทยาที่สะท้อนผ่าน VWAP หรือ Volume Weighted Average Price ซึ่งก็คือราคาเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักด้วยปริมาณ VWAP วันนี้ค่า VWAP อยู่ที่5.896 บาทในขณะที่ราคาปิดคือ5.90 บาทครับ โอ้ อธิบายง่ายๆ คือ VWAP เหมือนกับราคาเฉลี่ยของตั๋วเข้างานที่ทุกคนในหอจ่ายมาใช่ไหมคะ ใช่ครับ ถ้าตอนนี้ราคาตลาดมันอยู่ที่5.90 บาทซึ่งมันสูงกว่าราคาเฉลี่ย5.896 บาทนิดหน่อย แปลว่าคนส่วนใหญ่ในห้องนี้แบบยังกำไรอยู่หรืออย่างน้อยก็ยังไม่ขาดทุน ถูกต้องเลยครับ เมื่อคนส่วนใหญ่ยังมีกำไร แม้จะนิดเดียวก็ตาม ความตื่นตระหนกหรือ panic sell ก็จะไม่เกิด คนจะยังไม่แย่งกันเหยียบกันออกทางประตูหลังครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วปัจจัยที่2ล่ะคะ ปัจจัยที่ 2 คือเรื่องของความหนาแน่น หรือ volume concentration วันนี้มีปริมาณหุ้นถึง 77.3% หรือราวๆ 3.8 ล้านหุ้น ไปกระจุกตัวรวมกันอยู่ที่โซนราคา5.80 บาทถึง6 บาทครับ โห กระจุกกันตรงนั้นเลย ใช่ โซนนี้เลยไม่ได้เป็นแค่จุดแวะพัก แต่มันคือสมรภูมิรบที่มีการสร้างบังเกอร์รับมือแรงขายไว้แน่นหนามาก และเมื่อเรามองปัจจัยที่ 3 คือสถิติในอดีต ข้อมูลบอกเราว่า เมื่อราคาลงมาปะทะกับกรอบระดับนี้ มันสามารถยืนหยัดอยู่ได้ถึง 25 ครั้ง และแตกพ่ายหลุดกรอบไปแค่ 3 ครั้งเท่านั้น 25/3 คิดเป็นความทนทานถึง 89% เลยนะครับ แถมยังมีแนวรับสำรองใกล้ๆรออยู่ที่5.85 บาทซึ่งลงไปอีกแค่ไม่ถึง 1% ครับ ภาพชัดมากค่ะ เหมือนมีคนโยนหินก้อนใหญ่ลงมา แต่ดันตกลงบนตาข่ายที่ถักทอมาอย่างหนาแน่น มันบุ๋มลงไปนะ แต่ตาข่ายไม่ขาด เปรียบเทียบได้ดีมากครับ ถ้าเราจะอธิบายปรากฏการณ์หน้างานแบบนี้ ในมุมมองของทฤษฎีเทคนิคอล มันคืออะไรคะ ทฤษฎีที่อธิบายพฤติกรรมนี้ได้ทะลุโปร่งที่สุดคือ ทฤษฎีไวคอฟครับ Wyckoff ซึ่งเขาแบ่งรอบของหุ้นเป็น 4 เฟส คือเก็บสะสมของหรือ accumulation ไล่ราคาขึ้นหรือ mark up ทยอยรินขายหรือ distribution และทุบราคาหรือ mark down สิ่งที่ข้อมูลเทคนิคเขาบอกเราตอนนี้ คือหุ้นการบินไทยกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่า reaccumulation หรือการสะสมของอีกรอบครับ อ๋อ ถ้าให้ดิฉันแปลความหมายแบบภาษาชาวบ้านนะคะ ครับ มันคือเกมวัดใจหรือเกมออฟชิคเก้นวงใหญ่เลยใช่ไหมคะ ใช่ คือรายย่อยเห็นหุ้นไม่ไปไหนก็เบื่อและกลัว จนยอมขายทิ้ง รายใหญ่บางกลุ่มอย่างเจ้าหนี้ที่เราเห็นว่าเทออกมา 1.6 ล้านหุ้น ก็สาดของลงมา แต่การที่ราคาไม่ร่วงทะลุตะข่าย แปลว่ามันต้องมีวานอีกตัว หรือใครสักคนที่มีเงินทุนมหาศาลกำลังกางกระมังใบใหญ่ รอรับหุ้นทั้งหมดนั้นอย่างเงียบ ถูกต้องครับ ๆ โดยไม่ยอมข้อขวาไล่ราคาให้เสียต้นทุนด้วยนะ เขากำลังดูดซับแรงขายทั้งหมดไว้ เป็นการตีความที่แม่นยำมากครับ การดูดซับแรงขายโดยไม่ไล่ราคา คือหัวใจของ reaccumulation เลย แต่คำถามที่ต้องระวังคือ อะไรคะ กระมังใบนั้นจะรองรับน้ำแข็ง 19.8 พันล้านหุ้นที่กำลังละลายลงมาได้นานแค่ไหน โห นั่นสิ เพราะการที่ตายืนหยัดได้ในระยะสั้น ไม่ได้แปลว่าสงครามนี้จะปลอดภัยในระยะยาวนะครับ เราถึงต้องใช้เครื่องมือวิเคราะห์ล่วงหน้า เพื่อดูรอบเวลาและความผันผวนครับ งั้นเราเปิดเรดาร์มองไปข้างหน้ากันเลยค่ะ สัญญาณเตือนภัยบอกอะไรเราบ้าง เรามาดูที่เรื่องของรอบเวลาหรือไซเคิลกันก่อน ค่ะ ตอนนี้ระบบประเมินว่าหุ้นการบินไทยไหลอยู่ในกรอบขาลงมาแล้ว 5 วันติดต่อกัน 5 วัน
สำหรับหุ้นตัวอื่นอาจจะดูจิ๊บจ้อยนะครับแต่สำหรับสถิติเฉพาะตัวของการบินไทยแล้วเนี่ยนี่คือเรื่องผิดปกติขั้นสุดเลย ยังไงคะ ปกติมานานกว่านี้เหรอคะ เปล่าครับจากข้อมูลในอดีตขาลงของการบินไทยเฉลี่ยแล้ว จะกินเวลาแค่ 1.1 วันเท่านั้นเอง เอ๊ะ แค่1 วันเองเหรอคะ ใช่ครับส่วนขาขึ้นจะใช้เวลา 8.3 วัน รวม1รอบคือ 9.4 วัน การที่มันลงมา 5 วันเนี่ยแปลว่ามันกินเวลาเกินค่าเฉลี่ยไปถึง 447% เลยนะครับ โห เหมือนหนังยางที่ถูกดึงจนตึงเปรี้ย เกินลิมิตปกติของมันไป4 เท่ากว่า ใช่อ่ะ มันต้องดีดกลับเร็วๆนี้แน่นอนใช่ไหมคะ คือการดีดกลับหรือการกลับตัวจะรุนแรงแค่ไหนเราต้องเอาความตึงของหนังยางนี้ไปคูณกับค่าความผันผวน หรือ historical volatility ตัวย่อคือ HV ครับ ซึ่งปัจจุบันค่า HV ของการบินไทยตกมาอยู่ในระดับต่ำมากที่ 34.5% กฎของเครื่องมือนี้คือ ถ้ารอบเวลาเกินค่าเฉลี่ยไปมากผนวกกับความผันผวนที่ต่ำตม ค่ะ มันแปลว่าเรากำลังเข้าใกล้จุดเปลี่ยนรอบหรือ turning point ก็จริง แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่กระชากแรงแบบรถเหยียบเบรกมิดครับ อ๋อ คือไม่ได้ดีดปั้งแบบนั้น ใช่ครับ มันอาจจะค่อยๆซึมลงหรือค่อยๆไต่ขึ้นอย่างนุ่มนวล เป็นสัญญาณเตือนให้เราต้องระมัดระวังในระดับปานกลางครับ แล้วถ้าเรามองข้ามช็อตไปอีกสักเดือนหนึ่งล่ะคะ พยากรณ์อากาศของหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้าง พยากรณ์อากาศระยะกลางเราใช้ระบบเมฆอิจิโมกุหรืออิจิโมกุคลาวด์ครับ ค่ะ ซึ่งมันจะคำนวณแนวโน้มแล้วลอยตัวล่วงหน้าไป 26 วันข้างหน้า สิ่งที่ปรากฏบนท้องฟ้าของการบินไทยตอนนี้คือ เมฆขาลงสีแดงครับ อุ๊ย สีแดงเลย ใช่ ก้อนเมฆนี้ปกคลุมอยู่ที่ระดับราคา6 บาท 33 สตางค์ถึง6 บาท 53 สตางค์ อือฮึ การที่ราคาปัจจุบัน5 บาท 90 ดำดิ่งอยู่ใต้ก้อนเมฆแปลว่าแรงกดดันมหาศาลยังกดทับอยู่ สัญญาณรวมค่อนข้างอ่อนแอครับ ค่ะ และที่น่ากังวลอีกจุดคือ ตัวชี้วัดกระแสเงินไหลเวียน หรือ CMF ติดลบอยู่ที่ลบ 0.13 ครับ แปลว่าในขณะที่ราคาดูเหมือนจะย่ำอยู่กับที่แถวๆ5 บาท 90 แต่กระแสเงินจริง ๆกำลังไหลออกจากระบบมากกว่าไหลเข้าสินะคะ ถูกต้องครับ เป็นการแอบกระจายของที่เนียนมาก แล้วจุดยุทธศาสตร์ที่ผู้ฟังต้องโน้ตไว้มีตรงไหนบ้างคะ สำหรับคนที่จับตาดูอยู่นะครับ แนวต้านสำคัญที่ต้องทะลุให้ได้ เพื่อล้างภาพลบคือ6 บาท 10 ลางครับ 6 บาท 10 ส่วนแนวรับสุดท้ายที่เป็นปราการเหล็กคือ5 บาท 30 สตางค์ อ่ะฮะ คัดลอสตัดขาดทุนที่เหมาะสมไว้ที่5 บาท 50 สตางค์ครับ ซึ่งเป็นการเผื่อพื้นที่ความเสี่ยงไว้ที่ประมาณ 6.72% จากราคาปัจจุบันครับ ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยมันให้บทเรียนที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือลองนึกภาพดูสิ หน้าข่าวธุรกิจเต็มไปด้วยความสดใส CEO แถลงข่าวขยายฝูงบิน มุ่งเน้นบริการระดับพรีเมียม โกยกำไรจากลูกค้ากระเป๋าหนัก ใช่ครับ แต่พอเราเดินทะลุประตูหลังเข้ามาดู กระแสเงินสดในตลาดทุน สัญญาณทางเทคนิคกลับเป็น bearish ติดลบ เมฆขาลงปกคลุม เงินไหลออก คือ2โลกนี้มันเดินสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ เพราะในโลกของการลงทุนเนี่ยตลาดมักจะแยกส่วนกันระหว่างผลประกอบการระยะยาวกับความกดดันด้านสภาพคล่องระยะสั้นเสมอครับ คือต่อให้การบินไทยจะปรับตัวทำ premiumization ดันอัตรากำไรขั้นต้นได้ดีแค่ไหน แต่สำหรับนักลงทุนสถาบัน หรือกลุ่มเจ้าหนี้ที่เพิ่งได้สิทธิ์ขายหุ้น 19.8 พันล้านหุ้นเนี่ยสิ่งที่พวกเขาเห็นคือสภาพคล่อง และผลกำไรบนหน้ากระดาษที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ทันทีครับ อ๋อ เข้าใจเลย พลังของหุ้นที่รอเทขายจำนวนมหาศาลนี้เนี่ยมันสร้างแรงโน้มถ่วงจำลองที่บิดเบือนราคาหุ้นระยะสั้นไปจากปัจจัยพื้นฐานได้อย่างสิ้นเชิงเลยแหละครับ เป็นการแกะรอยที่ทำให้เราเห็นภาพครบทุกมิติเลยค่ะ วันนี้เราไม่ได้ปฏิเสธเมนูอาหารที่หน้าตาสวยงาม หรือข่าวดีที่บริษัทประกาศออกมานะคะแต่ข้อมูลจาก Tick Intelligence ช่วยฉายไฟให้เราเห็นรอยเท้าของ Smart Money ที่กำลังใช้ช่วงเวลาที่ข่าวดีพีคสุดๆ อาศัยสภาพคล่องที่รายย่อยกระโดดเข้ามาเนี่ย ใช่ เป็นจังหวะในการเทขายทำกำไรออกไป โดยมีสมรภูมิแนวรับที่5 บาท 80 ถึง 6 บาท เป็นจุดชี้ชะตาว่าตะข่ายที่รองรับอยู่นี้จะทนทานแรงกดดันมหาศาลนี้ได้นานแค่ไหน ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามที่เชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดนี้ ให้คุณผู้ฟังได้ลองไปวิเคราะห์ต่อครับ ค่ะ น่าสนใจ คือในขณะที่บริษัทการบินไทยกำลังใช้กลยุทธ์ premiumization
อัปเกรดที่นั่งและการบริการบนเครื่องบิน เพื่อสร้างมูลค่าและทำกำไรสูงสุดจากผู้โดยสาร อือฮึ เป็นไปได้ไหมครับว่า กลุ่มนักลงทุนสถาบัน และกลุ่มเจ้าหนี้หรือ Smart Money เอง ก็กำลังมองหุ้นการบินไทยในตอนนี้ เป็นพรีเมียมโปรดักต์ของพวกเขาเช่นเดียวกัน โอ้โห พวกเขาถึงเลือกจังหวะที่สตอรี่สวยงามที่สุด ในการเทขายรับกำไรสูงสุด ก่อนที่ภูเขาน้ำแข็ง 19.8 พันล้านหุ้น จะละลายและถาถมเข้าสู่ตลาดจนหมด อืม คำถามคือ แล้ววานลึกลับที่กำลังกางกะละมังรับหุ้น และพยุงราคาอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่ที่5.90 บาทตอนนี้ เขาคือผู้ที่มองเห็นอนาคตอันยิ่งใหญ่ระดับทศวรรษของการบินไทย หรือเป็นเพียงรายย่อยที่กำลังตกเป็นเหยื่อของการประคองราคา เพื่อรินของออกกันแน่ครับ โห เป็นมุมมองปิดท้ายที่เฉียบคมและชวนขนลุกมากค่ะ ถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่ทุกคนต้องกลับไปทำการบ้านต่อนะคะ และนี่แหละค่ะ คือพลังของการไม่เชื่อแค่สิ่งที่ตามองเห็น แต่กล้าที่จะเดินเข้าไปเปิดดูหลังครัว ใช่ครับ หวังว่าสิ่งที่เราเอามาแกะรอยให้ดูกันในวันนี้ จะเป็นเครื่องมือให้ทุกคนมองทะลุตัวเลข และเข้าใจกลไกจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ในตลาดได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่กับการสำรวจข้อมูลเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ